น้ำซุปเข้มข้นหอมเครื่องพะโล้โชยมาเลยค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำก๋วยจั๊บไก่กันค่ะเป็นสูตรเด็ดที่ไก่นุ่มละลายในปากและเรามีเคล็ดลับการต้มเส้นให้เหนียวนุ่มไม่เละทำกินเองที่บ้านหรือจะทำขายก็ได้เลยค่ะใครชอบกินก๋วยจั๊บไก่ชอบชิ้นส่วนไหนกันบ้างคะน่องปีกเลือดหรือว่าชอบแท้กระดูกคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำขายที่โรงพยาบาลภูมิพลค่ะแต่ก็คิดว่าจะใส่หมูเพิ่มเติมไปด้วยนะคะขั้นตอนแรกเราจะนำชิ้นส่วนของไก่มาล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะใส่เกลือลงไป 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะพร้อมกับน้ำส้มสายชูดับคาวค่ะทำคลิปวันนี้ก็จะทำไม่เยอะนะคะประมาณ20ที่ค่ะเราจะใช้น่องปีกบนนะคะประมาณ20ชิ้นแล้วก็ปลายปีกและข้อไก่ค่ะและจะใช้โครงไก่ใส่ไปในน้ำซุปด้วยนะคะและอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเลือดไก่นะคะเตรียมไว้2ก้อนค่ะล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะหลังจากนั้นเราเตรียมหม้อขึ้นตั้งไฟเลยค่ะเราจะใช้เป็นหม้อเบอร์38นะคะเราจะใส่เครื่องพะโล้ลงไปประมาณ3ชุดค่ะ3ชุดนี้คือสำหรับน้ำ7ลิตรนะคะเราจะคั่วด้วยไฟอ่อนนะคะทำให้เครื่องเทศมีความหอมค่ะโดยใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะช่วงนี้อย่าลืมใช้ไฟเบานะคะระวังหม้อจะไหม้ด้วยค่ะหลังจากที่โป๊ยกั๊กกับอบเชยหอมแล้วนะคะเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป500กรัมค่ะจะใช้เวลาในการเคี่ยวน้ำตาลสักพักนะคะให้น้ำตาลมีสีเข้มขึ้นค่ะหลังจากนั้นเราจะใส่น้ำลงไป7ลิตรนะคะช่วงนี้น้ำตาลจะเกาะตัวกันแข็งเป็นก้อนเพื่อนๆไม่ต้องตกใจค่ะเดี๋ยวน้ำตาลก็จะละลายเองค่ะช่วงนี้เราจะใช้ไฟแรงต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะก่อนที่จะนำไก่ลงต้มนะคะหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะนำชิ้นส่วนไก่ทั้งหมดลงต้มเลยค่ะรวมทั้งโครงไก่ด้วยนะคะการใช้โครงไก่ลงต้มทำน้ำซุปก็จะได้ความหวานแบบธรรมชาติค่ะและเราจะใส่รากผักชีนะคะใส่ลงไปประมาณ 7-8 รากค่ะกระเทียม15กลีบก็ประมาณ150กรัมค่ะและใส่ผงพะโล้ลงไป3ซองค่ะผงพะโล้ก็มาจากซองโป๊ยกั๊กกับอบเชยที่เราคั่วในตอนแรกค่ะเขาจะแถมมาในซองด้วยนะคะใส่ไปในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆก็ดูเอานะคะผงพะโล้ที่เราซื้อมาห่อเล็กห่อใหญ่อย่างวันนี้เราเห็นว่าเป็นห่อเล็กเราก็ใส่4ซองเลยค่ะจากนั้นก็ตามด้วยเกลือ3ช้อนโต๊ะค่ะซอสถั่วเหลืองฝาเขียว8ช้อนโต๊ะพริกไทยป่น1ช้อนโต๊ะผงปรุงรสไก่นะคะ10ช้อนโต๊ะค่ะตามด้วยน้ำมันหอย8ช้อนโต๊ะค่ะใส่ซีอิ๊วดำ3-4ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆดูความเข้มของสีน้ำซุปด้วยนะคะเราชอบน้ำก๋วยจั๊บสีเข้มหรือสีจางสามารถปรับเปลี่ยนแบบที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะเพิ่มลดปริมาณซีอิ๊วดำเอานะคะเราใช้เวลาในการต้มให้สุกประมาณ 30-40 นาทีนะคะก็จะได้ไก่ที่นุ่มสุกดีค่ะอย่าลืมตักฟองและน้ำมันทิ้งไปด้วยนะคะน้ำมันที่ลอยหน้าแบบนี้มันไม่สวยค่ะตักทิ้งเลยค่ะและเราจะใส่ฟองเต้าหู้ทอดลงไปนะคะ2พวงค่ะตามด้วยเลือดไก่หั่นเลือดไก่ให้เป็นชิ้นเป็นก้อนแบบนี้นะคะแล้วก็นำลงต้มรวมได้เลยค่ะสำหรับไข่ไก่เราต้มให้สุกก่อนนะคะแล้วเราจะนำไข่ไก่มาคลุกด้วยซีอิ๊วดำอีกทีนึงค่ะแล้วก็นำลงต้มในหม้อเดียวกันไปเลยนะคะแล้วเราจะเพิ่มความอูมามิด้วยเห็ดหอมค่ะเห็ดหอมแห้งเราจะนำไปแช่น้ำให้นิ่มตัวลงก่อนนะคะแล้วก็มาใส่ในหม้อซุปเห็ดหอมก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้น้ำซุปเราหอมนะคะแล้วก็ตามด้วยเหล้าจีนค่ะใส่ลงไปประมาณ 3-5 ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าใส่เหล้าจีนไปแล้วจะเมานะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอต้มให้เดือดแล้วแอลกอฮอล์มันก็จะระเหยไปหมดค่ะหลงเหลือไว้แค่ความหอมเท่านั้นเลยค่ะและเราจะปิดฝาต้มให้เดือดอีกทีนึงค่ะกลิ่นเครื่องพะโล้หอมๆโชยมาแล้วค่ะทุกอย่างเดือดดีแล้วไก่สุกดีแล้วเปื่อยดีแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะลืมไปนะคะเราต้องต้มเส้นก๋วยจั๊บด้วยค่ะ
เราจะมาเตรียมแป้งมันหรือว่าแป้งข้าวเจ้าก่อนนะคะใส่ไปประมาณ4ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็ผสมน้ำเล็กน้อยคนให้แป้งละลายดีก่อนค่ะทีนี้เราก็ไปต้มน้ำให้เดือดนะคะใช้น้ำประมาณ2ลิตรถึง2ลิตรครึ่งค่ะเราจะต้มเส้นประมาณ1กิโลนะคะเราซื้อเส้นก๋วยจั๊บแห้งมาแล้วนะคะเราก็จะคลี่ออกให้เส้นไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะใส่ลงไปในน้ำเดือดนะคะแล้วก็คนตลอดเวลาค่ะเพื่อนๆจะต้องคนตลอดเวลานะคะไม่งั้นเส้นมันจะติดกันมันจะกอดกันได้ค่ะพอเราต้มไปสักพักเส้นจะเริ่มใสแวววาวก็แปลว่าเส้นสุกดีแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำแป้งลงไปค่ะแล้วก็คนตลอดเวลาเหมือนเดิมค่ะในคลิปนี้คือการต้มเส้น1กิโลนะคะเส้น1กิโลเมื่อต้มเสร็จแล้วนะคะจะได้น้ำหนักประมาณ 2,500 กรัมค่ะเราใส่ชามละ180 กรัมก็จะได้ประมาณ13ชามนะคะเส้นสุกดีแล้วเส้นก็จะสวยประมาณนี้เลยค่ะแต่การขายก๋วยจั๊บก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือปล่อยเส้นแช่ทิ้งไว้ในน้ำแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเส้นมันก็จะดูดน้ำแล้วก็จะอืดเต็มหม้อเลยค่ะแต่ในความเป็นจริงถ้าเราทำมันไม่ทันหรอกค่ะเราก็ตักเส้นก๋วยจั๊บให้เสด็จน้ำขายแบบนี้ได้เลยค่ะไม่ต้องรอเส้นอืดก็ได้นะคะวัตถุดิบที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะเป็นชิ้นส่วนไก่ค่ะก็จะขายได้ในราคา 30-35 บาทเป็นราคาย่อมเยาที่คนทั่วไปเข้าถึงค่ะยุคนี้ขายของถูกก็จะซื้อง่ายขายคล่องหน่อยค่ะเราขอแค่กำไรน้อยๆแต่เราอยากได้กำไรอยู่ได้นานๆนะคะใส่ชิ้นส่วนไก่ลงไปองค์ประกอบทุกอย่างใส่รวมกันแล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือกระเทียมเจียวด้วยนะคะโรยด้วยพริกไทยและต้นหอมผักชีแค่นี้เราก็จะได้ก๋วยจั๊บหอมๆอร่อยแล้วค่ะใส่ไข่ไก่ลงไปครึ่งฟองด้วยนะคะเหมือนเดิมค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปของช่องพีคิทเช่นค่ะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะคะเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปค่ะและถ้าเห็นว่าคลิปไหนมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ